Welcome to Whimsyland, where stories sparkle and dream softly begin. กาลครั้งหนึ่งมีอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ชื่อว่าอันเทเรียตั้งอยู่ท่ามกลางผืนป่าเรืองแสงและแม่น้ำที่ไหลย้อนเวลาได้อาณาจักรนี้รุ่งเรืองด้วยเวทพฤกษาศาสตร์แห่งการพูดคุยกับต้นไม้และใช้พลังธรรมชาติเยียวยาผู้คนอันเทเรียไม่เคยทำสงครามไม่เคยสร้างป้อมปราการเพราะพวกเขาเชื่อว่าหัวใจที่เปิดกว้างคือปราการที่ไม่มีใครฝ่าฟันได้แต่เมื่อกษัตริย์องค์สุดท้ายสวรรคตโดยไม่ตั้งผู้สืบทอดบรรดาขุนนางจึงเริ่มทะเลาะกันใบไม้ร่วงไม่ผลิใหม่พืชพันธุ์เหี่ยวเฉาเสียงของต้นไม้ค่อยๆเงียบงันจนกระทั่งวันหนึ่งต้นวิสนาต้นไม้โบราณที่เก่าแก่ที่สุดในแดนกล่าวประโยคสุดท้ายก่อนเงียบไปตลอดกาลเมื่อผู้ที่ได้ยินเสียงเรายังมีอยู่เมล็ดพันธุ์สุดท้ายจะตื่นขึ้นเด็กสาวนามว่าเมเลนเติบโตในหมู่บ้านชายป่าที่ซากถาวัลย์กลืนกินอดีตอันรุ่งเรืองของอันเทเลียเมเลนมักพูดกับต้นไม้แม้ผู้ใหญ่จะหาว่าเธอบ้าแต่เธอได้ยินเสียงกระซิบในลมหายใจของใบไม้ได้ยินเสียงขอโทษของเถาไม้ที่เหี่ยวเฉาและบ่อยครั้งได้ยินชื่อหนึ่งซ้ำๆซีดาลิปเมล็ดพันธุ์สุดท้ายเมื่อเธออายุครบ15ดอกไม้สีเงินดอกหนึ่งบานใต้หมอนในคืนพระจันทร์สีเขียวตรงกลางดอกไม้คือเมล็ดเรืองแสงน้อยๆและเสียงในหัวกระซิบว่าถ้าจะกล้าพอจงปลูกเราในที่ที่ไม่มีใครคิดจะปลูกเมเรนออกเดินทางพร้อมกระเป๋าผ้าใบหนึ่งเมล็ดพันธุ์และความเชื่อว่าโลกยังไม่สิ้นเสียงเธอเดินผ่านหุบเหวแห่งอดีตที่เต็มไปด้วยซากความคิดเก่าผ่านทุ่งฝันร้ายที่เปลี่ยนรูปร่างตามความกลัวในใจและเจอผู้ติดอยู่ในความจำของตนเองแต่เธอไม่ตัดสินใครไม่โต้เถียงไม่รีบปลอบใจเธอแค่ฟังด้วยหัวใจเมเรนเริ่มได้ยินเสียงอีกครั้งเสียงของเมล็ดพันธุ์ซีดาลิสเริ่มเต้นเบาๆเหมือนหัวใจที่สุดของโลกมีผืนดินแห้งแล้งที่ชื่อว่าดาวารินดินแดนที่เคยเป็นสนามรบใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ไม่มีใครกล้าเหยียบเพราะคำสาปความนิรันดร์เมเรนขุดหลุมเล็กๆแล้ววางเมล็ดพันธุ์ลงไปเธอไม่ได้รดน้ำเพราะไม่มีน้ำเธอไม่ได้ภาวนาเพราะไม่มีศาสนาใดเหลืออยู่เธอแค่วางมือบนดินและพูดคำหนึ่งเราไม่กลัวอดีตของเจ้าดาวารินถ้าเจ้าจะให้อภัยตัวเองเราจะอยู่กับเจ้าเมล็ดพันธุ์เริ่มเรืองแสงต้นกล้าสีเงินโผล่ขึ้นแล้วแตกยอดเถาเรืองแสงที่ไหลไปทั่วแผ่นดินดอกไม้แห่งเสียงงอกงามขึ้นในทุกที่ที่เคยมีสงครามหลายร้อยปีผ่านไปอันเทเรียใหม่งอกงามขึ้นโดยไม่มีราชาไม่มีกษัตริย์ไม่มีการบูชาฮีโร่แต่ทุกเมืองมีรูปปั้นเด็กสาวยืนอยู่ข้างต้นไม้หนึ่งต้นแผ่นป้ายเล็กๆสลักไว้ว่าปลูกในที่ที่ไม่มีใครกล้าปลูก Listen before you lead, heal before you build ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้เมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงมักงอกในที่ที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะงอกอาณาจักรที่ยั่งยืนไม่ได้สร้างจากอำนาจหรือชื่อเสียงแต่สร้างจากหัวใจที่ฟังได้แม้แต่ความเงียบขอบคุณที่มาร่วมจินตนาการกับเราใน Whimsyland See you again in the next magical tale Bye bye